วัสดีค่ะช่องแม่มีปลูกผักนะคะวันนี้บีพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะมาลงทะเลกันค่ะมาหาหอยเสียบกันนะคะหน้าตาประมาณนี้ค่ะบ้านบีเรียกว่าหอยเสียบนะคะบีต้องขอโทษด้วยนะคะที่ต้องใช้เท้าค่ะเพราะว่ามือต้องถือกล้องค่ะหอยเสียบนี้จะหาได้ตรงที่ริมหาดนะคะริมชายหาดค่ะหาง่ายมากๆเลยค่ะเอาไปทำเมนูผัดน้ำมันหอยใส่ใบโหระพาก็ได้นะคะแล้วก็เอาไปดองกับน้ำปลาก็อร่อยค่ะเป็นเมนูบ้านๆสไตล์บ้านๆหาก็ง่ายค่ะไม่ยากพอดีวันนี้บ้านมีไฟดับนะคะก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศลงทะเลกันบ้างเดี๋ยวบีจะให้เพื่อนดูนะคะนี่ค่ะตัวนี้กำลังอยู่ในดินอยู่เลยกำลังจะขึ้นได้แล้วค่ะเห็นไหมคะได้แล้วหนึ่งตัวไม่ทราบว่าบ้านเพื่อนๆเรียกเหมือนกันไหมบ้านบีเรียกว่าหอยเสียบค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะกำลังจะลงดินตัวนี้อีกหนึ่งตัวค่ะกำลังจะลงดินค่ะต้องรีบเก็บค่ะถ้าเราช้าเขาก็ใช้ลงดินหมดตัวนี้อีกหนึ่งตัวค่ะเพื่อนๆดูค่ะกำลังจะลงดินนะคะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านชาวประมงค่ะเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆมาหากันได้นะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะเดี๋ยวบีก็เอาไปผัดน้ำมันหอยใส่ใบโหระพาค่ะ
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวดีขอหาต่อก่อนนะคะบีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะขอบคุณค่ะ